อดเอาเลยมันนี่ไม่ต้องกินยากเลยแตงมานี่แต่ดอกงามๆจ้ะบานใหม่เด้อจ้ะนี่ดังตุบเลยพูดนี่จะขาเงาๆพูดดูเหยียบไม่ต้องนะเห็นแน่เหยียบแน่เนาะบ่ค่อยได้เขียเลยบ่ได้งัดเลยมันนี่ถอดได้เลยสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาFCทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปรอปลากับสาวนางจ้ามื้อนี้สาวนางก็พาพ่อแม่พี่น้อง FCทุกท่านตามหาเห็ดปวกคือเก่าจ้ะเห็ดปวกออกมื้อนี้ 2-3 มื้อเลยเนาะครับมื้อนี้เฮามาทั้งไม้ปลาบ้านน้องมิกจ้ะตำบลหัวคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าเป็นลุ้นไปชมน้ำสาวนางกับบ่าวเอ็มเมืองจ้าว่ามื้อนี้สิโศกสิหมานบ่จ้ะมาเสาร์มื้อนี้ก็เสาร์วันที่ 1เนาะเริ่มต้นใหม่เดือนใหม่แล้วจ้ะเดือนพฤศจิกายนจ้ะ2567จ้าไปลุ้นไปชมกับสาวนางกับบ่าวเอ็มเมืองจ้าว่ามื้อนี้สิโศกสิหมานบ่จ้ะดุมน้อยคือเก่าเนาะบ่เอาขาเนี่ยเอาลงมันขาสั่นเนาะบ่เอาเนี่ยหมู่บ้านจุ่มเนาะมื้อนี้บ้านจุ่มน้อยใช่ไหมจุ่มน้อยเนาะบ่เห็นตัดเอาขาเลยมื่อนี้พระท่านเห็นเป็นโมใหญ่อยู่เนาะครับเป็นมือบ่ต้องจีถอดเลยนี่เอาเลยนั่งก็หลานป้าถ่ายภาพหรือว่าต้นคืองามแต่เขี่ยไปเขี่ย ไม่ปกเนาะจ้ะขาสั่นเนาะขาสั่นขาไปเหงาคือวัน
ไปมองละดอก2 ดอกเนาะมื้อนี้ ครับ 3 พ่อหมูใหญ่ให้พ่อในเด้อก็แดงแกงหวานจ้ะต้องหวานบ่เห็นนะหวานแล้วยังงามอยู่เนาะยังแข็งดีอยู่ดึงมาเลยเลยลุกเยียบดูหกเนาะ ครับ ดูข้างเหลืองข้างใหญ่หกขาวันนี้ไม่ต้องจีบเนี่ยเลยดึงอะไรนะนี่ดินมันหลุมอันนี้เริ่มบานเลยเนาะเริ่มบานแล้วอันนี้ไม่มีดอกหน่อยบานเก็บไปก่อนละก็ได้มุกเนาะ ครับ เมื่อวานเราไปเห็นเป็นกระจุมกระจิมันจากหัวหวานกำลังเป็นหัวกระสุนมันในบานเบิดปวดนี่พอเลยเนาะพอเลยจ้าหมูใหญ่เติมเนาะ ครับ กำลังบานใหม่เนาะเมื่อวานมันกำลังจุ่มเต็มเดียวไปเห็นจุ่มดำๆทอดง่ายไม่ต้องนาเนาะมาหาไปจิ้มเลย
อุ้ยขายไม่เงาว่างมีถิ่นเอาดูกันขายไม่เงาเลยเนาะปุ้ย ขายาวเนาะ ขายาวให้ไม่ตรงมันหนาเนาะ จะได้ก่อนบ่ ฮะ เต็มตรงตีนพูนอุ้ยนี่เท่ากันกับมีดอุ้ยพูนป๊าดพูนอุ้ยพูนมีแต่อุ้ยกับอุ้ยเด้อจ้ามัน ขา ขาย าว ยาว เนาะ เนาะปาดปาดขายาวกินก่อนมันจะขายยาวๆเลยเนาะไม่ต้องนะไม่ต้องกอเฉพาะเห็ดจังใดเมื่อวานสิเห็นจุงอยู่ใส่ได้ไหมโอ้ยถอดเอาเลยมันนี่โอ้ไม่ต้องกินยากเลยไม่ต้องนะอุ้ยมีแต่ดอกงามๆจ้ะบานใหม่เด้อจ้ะนี่ดังตุบเลยพูดนี่จะขาเงาๆพูดอุ้ยอุ้ยอุ้ย เหยียบ หยับ ไม่ต้องนะเห็นแน่เหยียบแน่เนาะบ่ค่อยได้เขียเลยอุ้ยบ่ได้งัดเลยมันนี่ถอดเอาเลยหางยาวๆอู้
ไปตองมันหนาแฮะมันลม โหลเนาะ อุ้ยปวดมันจะท้องนี่เนาะมันดุนให้กระสุนก็มีอู้จุนจุนเลยเครื่องหัวปวดขามันเถามึงไงขามันดูดูเป็นปวดอู้ลุนนี่บ่ได้ต้องดูหน่อยไม่ต้องเป็นโปกหนานะขึ้นมาได้ขึ้นหน่อยก็สิร้ายด้วยเหยียบปุ๊บจ้าก็ฮอดเวลาเดินทางกลับบ้านจ้าสรุปยอดใดยอดหมานจ้ามื้อนี้สาวนางก็สิได้กลับบ้านแต่เช้าแน่จ้าเพราะว่าสิมีธุระไปอีกจ้ามื้อนี้ก็ถือว่าหมานจ้าได้เฮ็ดปวกมีแต่ดอกงามๆจ้าบ่ผิดหวังคือเก่าจ้าถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกับส่องรอปลากับสาวนางในเด้อจ้าสุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจทุกการติดตามทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายสาวนางขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า